วันนี้ก็สวัสดีทั้งนั้นนะคะแล้วก็มาอยู่กับมิโกจินะคะเราก็จะมาสร้างงานแต่งกันนะคะภายนอกสีแดงแล้วกันเนาะสร้างงานแต่งของใครไม่รู้นะคะจะไปรีวิวนะคะรีวิวทำผิดเฉยเลยนี่แล้วก็ตั้งหักอันไหนโอเคปะไม่รู้ว่าทำดีหรือเปล่าไม่รู้ว่าทำดีหรือยังนะเอ้าชี้แล้ว2 3นี่แหละถ้ามันไม่ตรงปันก็ต้องแก้ใหม่แก้ไขใหม่ละกันเหมือนจะตรงกันนะเย้ตรงกันค่ะเอาสีนี้ดีกว่าสีขาวกับสีดำเดี๋ยวจะแก้อันใหม่แบบไหนใหม่ดีกว่าแบบนี้ก็ได้มั้งคนไม่รู้หรอกว่าพี่จะทำอะไรดูไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละน้องมึงนะเวลาทำสักครู่โอเคค่ะวันนี้พี่ก็ทำเสร็จแล้วนะคะเป็นรูปหัวใจนางมาร้ายโอเคฝั่งนางคือฝั่งร้ายนะคะฝั่งสีขาวคือฝั่งดีนะคะโอเคแล้วก็จะมาทำข้างล่างกันก่อนเลยอันนี้จะทำเป็นขนแกะทั้งอันเลยนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ขอโทษกันด้วยนะคะคือพี่ไม่รู้จริงๆโอเคสีนี้แล้วก็สีนี้แล้วกันก็คงจะโอนะเนาะอย่างนี้ล่ะคงจะดีกว่าถ้าเสียงดังก็ขออภัยกันด้วยนะคะถ้ามีเสียงดังรบกวนนิดนึงแป๊บนึงนะตัดต่อภาพกว่าจะทำเสร็จโอเคงั้นพี่ตัดต่อกันนะคะโอเคจ้าตอนนี้ก็ทำบาทหลวงเสร็จแล้วนะคะบาทหลวงเดี๋ยวทำที่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันละกันเนาะอันนี้ฝั่งชายอันนี้ก็ฝั่งหญิงแต่มันดูจะใกล้กับบาทหลวงเกินไปหน่อยไหมทุบออกไปเอาไงดีอ่ะทำไม่ถูกบอกไม่ออกพูดไม่ออกพูดไม่ถูกเลยจะทำไงดีอ่ะอันนี้หรือเปล่าโอเคได้โอเคนึงถึงกับข้าวแดงกันเลยหนูออนว่าพวกเราหนูออนไม่ว่าจะเปลี่ยนใจใช่ไหมทำไมแกถึงได้เป็นคนอ่อนแอแบบนี้ฮะโอเคถ้าแกทำไม่ได้กลับบ้านเลยไปหรือฉันจัดการเองอยู่ไปก็เกะกะฉันเปล่าไปกลับบ้านไม่ได้แล้วถึงมันจะไม่จบก็ขออภัยด้วยนะคะคือพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างจริงๆพี่แค่สั้นเล่นเฉย
าสหลวงนะคะ ข้าไปหาไม่ออกมาหาวะโธ่เอ็งใจเย็นๆเอ็งฟังข้าก่อนสิข้าไม่รู้เรื่องจริงๆว่าเอ็งไปไปก็ทำตัวแถวนี้ก่อนก็ได้กันเนาะ ข้าเป็นห่วงเอ็งแทบแย่กลัวว่าคุณหลวงจะทำอะไรเอง ฝั่งรักกับฝั่งดีนะคะ ถ้าไม่มีใครเข้าก็จบ เอ็งไม่เป็นไร 3 4อ้อได้เป็นคู่กัน ข้าขอโทษจริงๆนะทองข้าไม่รู้จริงๆว่าเอ็งไปหาที่เรือนเอ็งโปรดข้าเลยนะ 3 4นั่นแหละน่ารัก เอ็งอย่าคิดหักหลังข้างั้นเอ็งไม่ตายเลยแน่ 3 4 ข้าไม่กล้าหักหลัง 1 เอ็งหรอกทอง 2 3 เอ็ง 4 กุมความลับข้าไว้ตั้งเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเอ็งข้าจะอยู่ได้ยังไง 4 เอ็งลืมไปแล้ว 1 2 3 4แค่นี้ก็พอแล้วกันนะครับ โอเค1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4โอ้4มันเหมือนจะไม่ใช่งานแต่งแล้ว ใครกันแน่ที่จะไม่ไป ใครจะไม่ให้จะไม่ตายดีเสียงละครน่ากลัวสุดๆจะตกแต่งตรงไหนเพิ่มดีกว่าไหมอ๋อทำทีหลังมึงเที่ยวมึงจะหนีกูคนเลย ประมาณนี้ก็ได้มั้งเนาะอันนี้ก็2 อันนี้ก็ได้เอาไปละเอ๊ะตรงนี้แหละเอ้าทำสักไกลเลยโถเอ้ยสักไก่ที่แท้เป็นตรงนี้เองอะโหทำผิดเราไว้ยต้องใช้เวลาทำนานมากค่ะแบบขอตัดต่อโอเคค่ะที่ได้ทำได้ไปครึ่งทางกันแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะเนี่ยทำงานแต่งอันใหญ่หรูหลับกันบ้างดีกว่าตัดต่อก่อนดิเอาละค่ะยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาปิดมึงเลย ไปนอน ไม่รู้โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คือทำมันต้องนานได้แค่นี้ดูหัวใจเล็กนิดเดียวเขาดูใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย